ครับมาเจอกันทางขึ้นผาตัดนะครับเนี่ยตั้งแต่ปากทางเลยนะรถเยอะปากทางเมื่อกี้สวยมากครับวิวรับแขกของผาตัดแล้วดูกันว่าล็อกโคจะยังไงทางแห้งมากครับฝนไม่ตกเลยขออนุญาตใส่โลครับนี่นะครับทางลงเนินรับแขกของกำลังจะขึ้นเนินรับแขกอยู่ข้างหน้านะผาตัดน่าจะเคยมาแล้วมั้งนี่หรือว่ามาตาม GPS ไฮไลท์มันอยู่เนินข้างหน้าอีกเนินหนึ่งสิมันไม่ใช่ตรงนี้ดิเขาจอดแล้วพี่จอดถามเขาหน่อยไหม ถามดีกว่าอีกกี่ทีวิวนี้ก็สวยครับดูล็อกโคเนียนเลยแหละล็อกโก้ขึ้นอ่ะไม่นอนด้วยถ่ายรูปแต่ก็จะลงมาครับโอ้โหเทปูนก็เอาไม่อยู่อ่ะทางแบบเนี้ยครับเมื่อกี้เราผ่านประตูตรงเลี้ยงวัวมาแล้ว น
นะครับผ่าตัดข้างในดินเริ่มชื้นเริ่มไม่แห้งแล้วต้องไปเทรนนั่นแหละถ้าจะไปก็ต้องส่งจอดไม่มีทาง ใช่ใช่แต่เขาเคยมานี่พี่ต้องแต่เขาเคยมานี่ต้องส่งอ่ะหยอดนี้ไม่น่าไปได้หรอกต้องไปเทรนเขาถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหมครับอะไรว่านะเขาอาจจะไม่กล้าล่องมันลึกเสียวนะครับบันเทิงละไม่น่าดวงเราได้มาช่วยพอดีนะครับล็อกโคเดิมๆที่ผ่าตัดนะครับถามแล้วว่าเคยมาไหมบอกว่าเคยมานะครับก็เลยรับรองมาติดนะครับไม่รู้ช่วยยังไงเลยที่ดึงก็ไม่มีคุณเปิ้ลกำลังเป็นเทรนเนอร์อยู่ผมก็ไม่ค่อยสบายด้วยวันนี้มันลึกมันแขวนมันไม่มีขอแต่ขอดึงนะไม่มีเลยต้องหูแหนบอย่างเดียวเบาๆก็พอนะครับตัวไหมหนูพี่ตาหาอะไรอัดล้อผมหน่อย
รถไหล รถไหล แป๊บนึงวนกลับไปส่งล็อกโคให้พ้นเนินนั้นก่อนครับจะเป็นต้องดึงแน่เล่นที่ดึงผมว่าเสียงพี่มาจากไหน นี่จะดึงยังไงจะไม่ต้องเอาขาดึงได้ ฮะ ปีนอันนี้ปีนไม่ขึ้นหรอกลงล่างไปเลย ยกโอ้โห เราช่วยล็อกโคส่งไปจนถึงเนินสุดท้ายเรียบร้อยล็อกโคเขาเคยมาแต่ตอนแห้งเขาไม่เคยมาตอนที่ฝนตกคราวนี้ก็เราก็เดินหน้าต่อแต่ขากลับเราก็ไม่หมูนะครับหลายเทคอยู่ถึงแล้วจุดนอนผมคราวที่ก่อนนู้นเนิน VIP ของผมก็อาจจะไม่ไหวไม่คลิกให้ก็ได้ ไม่ไหวว่ะพี่ ผ่านไหม ไม่ผ่านยังไม่ถึงกลางเนินเลย เดี๋ยวถอยเทคใหม่ ครั้งที่แล้วผมว่าอย่างนี้แหละไม่สุดท้ายต้องวินหมดแรงลื่นด้วยครั้งที่ก่อนนะ โอ้ยมันมีตอหม้อให้วินอยู่
ไม่จับล็อกหน้าข้างขวาไม่จับ จะถอยหรือจะบิน ขอดูอีกทีว่าล็อกมันจับหรือเปล่า ไม่ใช่ขาดไปแล้วเหรอ หน้าไม่จับเลยพี่ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูหลังก็ไม่หมุนเลยนะนี่จะใส่ล็อกหลังยัง ใส่แล้ว มันจับใช่ไหมพี่ แล้วมันเป็นไรเมื่อกี้ทำไมมันไม่จับวะ เดี๋ยวผมขึ้นไปตรงเนี่ยเลยปลายเนินไปนิดนึง ผมจอดรอตรงนี้นะ เดี๋ยวผมรอตรงนี้ นอนร้านนี้ต้องเคยนอนนานแล้ว เจ้าถิ่นนอนรอเลยอะนอนลานเนี่ยพี่ อ๋ออย่างนั้นเราก็ต้องลงไปตรวจ เพราะไม่งั้นคืนนี้มันมานอนล้อมเต็นท์เราแน่ โอ้ดูสุขภาพมันดีมากเลย จะไปกางเต็นท์อีกลานหนึ่งนะครับลานในสุดสมาชิกเยอะไปนิดนึงเนี่ยที่พี่ตาเรียวเดี๋ยวเรากางลานนี้มาถึงกันแล้วนะครับผ่าตัดกว่าจะกางเต็นท์เสร็จฝนตกเปียกครับ2 คันเฟรนแคมป์พาเพลิน ร้านนี้เราไม่เคยกางแล้วนี่นนท์วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วดูครับเห็นไหมฝนเริ่มเบาแล้วตอนนี้โอเคครับพอแค่นี้แล้วกันเปียกครับนอนมันหน้ารถเลยรับลมพรุ่งนี้เปิดเต็นท์มาก็จะเจอวิวแบบนี้อันนี้วิวกลางคืนเสียงเพลงมาจากข้างล่างผมก็ไม่เคยถ่ายแบบวิวกลางคืนแบบนี้เลยนะเพราะไม่ค่อยปกติไม่ค่อยมีอะไรให้ถ่ายเสียงเพลงลอยมาตามลมครับเป็นกวนมอไซค์วันนี้เช้าอีกวันหนึ่ง
ตอนนี้เราอยู่กันผาตัดนะครับลมแรงมากนี่กลางตรงหน้าผาเลยตื่นเช้ามาก็จะได้วิวตรงนี้วิวที่ขาวไปหมดมองอะไรไม่เห็นเลยโอเคนะแป๊บหนึ่งตอนนี้น่าจะประมาณ7 โมงหมอกหนักกว่าเมื่อวานอีกที่อยู่ตัวเพ่ง นี่อยู่กันบนผาตัดนะครับเดินนี่ต้องระวังเลยกับระเบิดเยอะมากหมอกหนักมากมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับเดินไปดูตรงหน้าผากันปิดหมดเลยน้ำลานบนก็มองไม่เห็นได้เวลากินกาแฟหมอกหายแล้วเราก็เก็บของเตรียมตัวเดินทางกลับของเคลียร์ขยะเดินทางกลับครับได้เวลาเดินทางกลับนี่9 โมงหมอกลงเยอะมากครับเก็บภาพกันนิดหนึ่งต้นไม้ในตำนานครับของผาตัด2 ต้นนี้เดิน VIP ขาลงนะครับอีกจุดหนึ่งที่อันตรายนะครับตรงนี้ เป็นตรงนี้ง่ายนะมันมีร่องมอเตอร์ไซค์ให้เกาะได้ โชคดี พอล้อมันลงร่องแล้วมันล็อกเลยไงล็อกอะไรอะท้ายลง อันนี้ต้องให้เครดิตยางล้วน ท้ายตกล่องไปแล้ว ๆ เดี๋ยวถ่ายภาพก่อน ขึ้นมาถ่ายเลยพี่กำลังจะขวางแล้ว
เมื่อวานยังไม่ลึกขนาดนี้เลยนะครับ ลึกมากอ่ะ ฝนตกวันเดียวเอง แสดงว่าในป่าเมื่อคืนตรงนี้ตกหนักอะเพราะน้ำมันลึกป่าประวาดเยอะ ซ้ายขึ้นนะต่ออยู่แต่ของเปิ้ลไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคพี่เดี๋ยวลองดู เกาะไม่อยู่ซ้าย นี่แหละครับเดินนี้แหละเดี๋ยวมาดูกัน โอเคผ่านรับแขกครับ ว่าจะปิดคลิปลืมไปว่ามีเนินรับแขกอีกเนินหนึ่ง อันตรายนะครับห้ามพลาด ห้ามเผลอ เปลี่ยนขวามากก็ไม่ได้นะครับ เหว เสียว อันตรายมากกับเนินนี้ต้องค่อยๆปั่นเมื่อก่อน
ก่อนออกขวากันนะครับ เมื่อก่อนขวาจะง่ายกว่า แต่ตอนนี้ซ้ายง่ายกว่าละขวาอันตราย ขวาตรงข้างขอบเหวมันมีร่องลึกเกาะไม่อยู่ โอเค ผ่านมาได้แล้ว จบครับ ปิดคลิปอีกรอบหนึ่งขอบคุณครับ